บราวนี่โมจิโกโก้ร้วนกัดตรงไหนก็หนึบสู้ฟันแช่เย็นข้ามคืนยังนุ่มไม่แข็งเป็นหินสูตรนี้ทำง่ายส่วนผสมมีไม่เยอะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้ไข่ไก่ทั้งฟองเบอร์2จำนวน2ฟองด้วยกันค่ะตีค่ะพอมันขึ้นฟูลักษณะอย่างนี้ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะค่อยๆตีค่ะหลังจากนั้นใส่น้ำมันลงไปนะคะซึ่งจะเป็นน้ำมันลำข้าวก็ได้นะคะน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะหลังจากนั้นร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะลงไปนะคะค่อยๆร่อนลงไปค่ะตามด้วยผงโกโก้นะคะเข้มข้นนะคะปักหมุดให้แล้วนะคะว่าผงโกโก้เข้มข้นสูตรนี้ที่ใช้นะคะซื้อได้ที่ร้านนี้นะเป็นของทิวลิปค่ะกำลังลดราคาอยู่ในช่วง Payday 555นะคะร่อนลงไปเลยค่ะตามด้วยผงฟูนะคะและตีส่วนผสมเราคนก่อนนะไม่งั้นมันจะฟุ้งนะคะค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะพอมันคนได้ลักษณะอย่างนี้ได้ที่แล้วนะคะแล้วเราถึงจะเปิดสปีดนะคะต่ำสุดค่ะตีนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเครื่องตีนะคะมือถือของออโต้นะคะตัวนี้สามารถมันมีฐานด้วยนะแปะลิงก์ข้างใต้ให้แล้วนะคะตัวนี้ตีง่ายนะคะและที่สำคัญทนทานมากตัวนี้เป็น10 ปีแล้วนะคะบอกเลยว่าซื้อครั้งเดียวคุ้มมากๆค่ะค่อยๆตีค่ะไปเรื่อยๆนะคะตีไปนะคะจนได้เนื้อหนึบๆในลักษณะอย่างนี้ค่ะเอาลงถาดกันค่ะใส่ลงไปเลยนะคะค่อยๆเทลงไปค่ะเราจะเห็นว่าผงโกโก้นั้นเข้มข้นมากๆนะคะปรับลดน้ำตาลได้นะคะถ้าเกิดใครชอบหวานมากนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบหวานน่ะสูตรนี้กำลังดีเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะเอาไปอบนะคะไฟบนล่างนะคะ200 องศานะคะเป็นเวลา15-20 นาทีเตาไข่เตามันเอามาตัดแบ่งนะคะเห็นไหมคะหน้าแตกขนาดนี้เลยค่ะเป็นสูตรแป้งข้าวเหนียวนะคะความหนึบจะเยอะกว่านะคะในส่วนของแป้งสาลีอเนกประสงค์นั่นเองค่ะค่อยๆตัดค่ะแต่นะคะก่อนตัดเนี่ยต้องให้มันเย็นสนิทก่อนนะคะเซตในตู้เย็นประมาณ1 คืนแต่ถ้าใส่ช่องแช่แข็งจะประมาณ15 นาทีเอามาตัดได้เลยค่ะนี่ค่ะเห็นถึงความหนึบไหมคะบอกเลยว่าหนึบสู้ฟันมากๆเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ